สวัสดีครับวันนี้ Resin SJ นะครับมีคลิปใหม่ๆมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับผมคราวนี้เนี่ยวันเนี้ยเราจะมาตอบคำถามว่าร้านเรามีอีพ็อกซี่กี่อย่างกี่ชนิดนะครับผมและแต่ละชนิดเนี่ยใช้งานต่างกันยังไงนะครับเวลาที่เราคิดถึงว่าเราจะต้องทำงานอะไรอยากจะทำชิ้นนั้นชิ้นนี้เราต้องใช้อีพ็อกซี่ตัวไหนนะครับผมวันเนี้ยเราจะมาเฉลยกันให้หมดเลยนะครับคราวนี้เรามาเล่าก่อนว่าอีพ็อกซี่เนี่ยมันดียังไงอีพ็อกซี่ทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับผมมันคือเรซินสูตรอีพ็อกซี่ทั้งหมดนะครับหรือชื่อเต็มๆก็คือว่าอีพ็อกซี่เรซินนะครับอีพ็อกซี่เรซินเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งซึ่งในสูตรของโพลีเอสเตอร์ไม่มีก็คือว่าข้อหนึ่งเขาไม่มีกลิ่นหรือจะว่ามีกลิ่นก็กลิ่นบางๆน้อยมากนะครับไม่เป็นที่รบกวนเพื่อนบ้านแม้แต่คนในบ้านก็ตามนะครับผมทุกตัวในนี้ไม่มีกลิ่นนะครับใช้คำนี้ได้เลยว่าไม่มีกลิ่นนะครับสองเวลาผสมเนี่ยหัวใจหลักๆของอีพ็อกซี่ก็คือว่าจะใช้แค่ A กับ B ผสมกันเท่านั้นจะไม่ต้องไปใส่ตัวเร่งไม่ต้องไปใส่โคบอลต์ไม่ต้องไปนับส่วนผสมอย่างอื่นรายละเอียดยุ่งยากให้เข้าใจได้ยากและเปล่าๆใช้อีพ็อกซี่เรซินใช้งานง่ายที่สุดแล้วนะครับเรื่องผิวชิ้นงานเวลาที่เราหล่อชิ้นงานหรือเคลือบชิ้นงานด้วยอีพ็อกซี่นะครับเมื่อเสร็จงานแล้วเนี่ยอีพ็อกซี่เนี่ยผิวจะลื่นเงาสวยทันทีเพราะอีพ็อกซี่เนี่ยจะมีความเป็นเซลล์โรเบอริ่งในตัวเองสูงมากไม่ว่าจะเทเอียงจะยังไงก็ตามสุดท้ายเขาจะตรงเสมอนะครับผิวหน้าก็จะได้ระนาบตลอดเวลาครับผมข้อ4เนี่ยนะครับเวลาเรานำอีพ็อกซี่เรซินไปหล่อชิ้นงานเนี่ยนะครับอีพ็อกซี่เรซินมีคุณสมบัติดีข้อหนึ่งก็คือว่ามีความร้อนไม่มากและหดตัวน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำชิ้นงานต่างๆเนี่ยโอกาสที่มันจะแตกร้าวในขณะที่เขาเซตตัวเองแข็งเนี่ยจะน้อยลงมากจะเสี่ยงน้อยกว่าโพลีเอสเตอร์ทั่วไปอีพ็อกซี่ทุกตัวนะครับสามารถผสมสีสูตรเรซินของทางร้าน SJ ได้ทุกตัวนะครับผมอันนี้เรามาเริ่มกันว่าในร้านเราเนี่ยมีตัวไหนบ้างตัวที่1นะครับเรซินการ์ด011ตัวนี้เป็นพระเอกของร้านเรานะครับผมเป็นตัวที่อเนกประสงค์ที่สุดทำได้ทุกสิ่งอย่างนะครับเรื่องไม่มีกลิ่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับเรื่องผสมง่ายนี่ยิ่งง่ายที่สุดเพราะว่าเราแค่ชั่ง A กับ B ให้เข้ากันคนให้เข้ากันใส่สีใส่ฟิลเตอร์ใส่อะไรก็ได้ที่อยากใส่นะครับตั้งไว้ยังไงเขาก็แข็งนะครับผมถือเป็นพระเอกเลยครับผมทำงานอะไรก็ได้นะครับสารพัดหล่อตุ๊กตาทำดอกไม้ในเรซินทำโต๊ะสวยๆนะครับทำโต๊ะที่เขาเรียกว่าโต๊ะที่บินแม่น้ำนะครับผมริเวอร์เทเบิลครับนะครับหรือจะเคลือบโต๊ะเคลือบอะไรซื้อหนึ่งไปได้ทั่วอันถัดมานะครับเรซินการ์ด021นะครับตัวนี้เนี่ยออกแบบมาใช้งานให้เหมือนกับ011แต่ใช้งานยากกว่านิดหน่อยนะครับตัวนี้จะต้องใช้ผสม A 2 ส่วน B 1 ส่วนนะครับคุณสมบัติโดยส่วนใหญ่แล้วเกือบจะเหมือนกันต่างกับตรงที่ว่า021เนี่ยจะมีความใสน้อยกว่า011เล็กน้อยนะครับผมสามารถสร้างงานได้เหมือนกันเกือบทุกสิ่งอย่างเลยด้อยกว่าแค่ใสไม่เท่าและอัตราส่วนการผสมยากขึ้นเล็กน้อยนะครับตัวที่3นะครับผมเรซินอีพ็อกซี่สูตรแข็งนะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้งานได้เหนือกว่า011หรือ021มีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่าเขาจะให้ผิวที่แข็งแรงมากผิวก็จะแกร่งมากนะครับเช่นเอาไปทำป้ายชื่อที่ติดหน้าอกนะครับผมครับเวลาหยอดลงไปเนี่ยตัวนี้จะได้ผิวที่แข็งทนทานสวยที่สุดแหละนะครับผมที่ 4 ตัวถัดไปนะครับ Epoxy Resin เคลือบสติกเกอร์นิ่มนะครับตัวนี้เนี่ยชื่อเขาก็ตรงอยู่แล้วว่าเขาเคลือบสติกเกอร์นิ่มเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถนำไปเคลือบสติกเกอร์ให้นูนๆเงาๆนะครับมีความสวยงามและก็สามารถโค้งเข้ากับชิ้นงานได้เวลานำไปติดซึ่งก็เป็นคุณสมบัติพิเศษของเขาเหมือนกันแต่นอกจากทำสติกเกอร์แล้วเนี่ยเขายังสามารถไปหล่อชิ้นงานที่ต้องการให้ตัวได้ที่มีการให้ตัวตุ๊กตาที่แขนขาอยากให้งอได้เล็กน้อย
นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมแต่ตัวเนี้ยอัตราส่วนจะเปลี่ยนไปเป็น3:1ซึ่งก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการใช้อีกนิดหน่อยก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับผมตัวที่5ครับผมตัวที่5เป็นอีพ็อกซี่เคลือบโฟมแข็งทางร้านเรามักจะติดปากเรียกกันว่าเคลือบโฟมขาวแข็งนะครับเสน่ห์พิเศษเลยนะครับของตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อทำให้โฟมขาวๆเนี่ยครับโฟมกระทุมเนี่ยเวลาที่เราไปปั้นเป็นตัวหนังสือเป็นตัวตุ๊กตาเป็นชิ้นงานใหญ่ๆหรือชิ้นงานไม่ใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเมื่อนำมาเคลือบด้วยอีพ็อกซี่เคลือบโฟมแข็งแล้วเนี่ยนะครับชิ้นงานที่นั้นจะแข็งแรงสามารถพ่นสีทับก็ได้หรือนำไปใช้งานได้แบบสมบุกสมบันได้เลยเหมือนกับการสร้างเรือนะครับเรือที่ขึ้นทรงด้วยโฟมเนี่ยนะครับถ้านำเรืออันนั้นไปออกทะเลเลยไปออกพายเรือเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะครับแต่ถ้าเคลือบด้วยตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะแข็งแรงมากถ้าต้องการให้แข็งแรงมากที่สุดเนี่ยแนะนำให้เสริมด้วยใยแก้วแต่ทางร้านเราเนี่ยจะมีใยล่องหนตัวหนึ่งออกมาเป็นใยแก้วชนิดหนึ่งนะครับตัดพอพิเศษบางเนียนเรียบเมื่อเคลือบด้วยอีพ็อกซี่เคลือบโฟมแข็งแล้วเนี่ยนะครับเส้นใยแก้วเนี่ยจะหายไปเลยมองไม่เห็นนะครับทำให้สามารถโชว์เนื้อข้างในได้และผสมสีจบได้ในชั้นเดียวเลยนะครับผมพระเอกตัวสุดท้ายของร้าน SJ นะครับผม Epoxy Resin สูตร Infusion นะครับผม Infusion เนี่ยเราจะมีอยู่2สเต็ปตัวหนึ่งเนี่ยคือ30นาทีเซตตัวนี้เลยนะครับกับอีกตัวหนึ่งคือ180นาทีเซต Epoxy Infusion เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษซึ่งต่างจาก Epoxy ตัวอื่นๆเลยเนี่ยนะครับข้อหนึ่งเขาจะหินที่แข็งแกร่งมากเนื้อเขาจะแข็งแกร่งจริงๆนะครับบวกกับความเหลวความให้ตัวของเคมีในขณะที่ผสมกันแล้วเนี่ยนะครับเขาจะให้ตัวได้ดีมากคือสามารถไหลผ่านท่อเล็กๆของระบบ Infusion เนี่ยเข้าไปอยู่ในงานผ้าคาร์บอนได้ดีที่สุดในตัวที่ทั้งหมดนะครับแต่ที่แบ่งออกเป็น2อายุ2เวลาเนี่ยนะครับเพราะว่าตัว30นาทีเซตเนี่ยสามารถทำงานได้รวดเร็วเช่นทำพาร์ทชิ้นไม่ใหญ่มากเนี่ยนะครับสามารถใช้ตัว30นาทีเซตได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นงานใหญ่ๆอย่างฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายหรือทำประตูหรือสร้างเรือทั้งลำอย่างเงี้ยที่ทำเป็นเกี่ยวกับคาร์บอนนะครับจำเป็นต้องใช้ตัว180นาทีเซตเพราะว่าระยะการดูดน้ำยาเข้าไปในโมเนี่ยอาจจะใช้เวลามากขึ้นมากเกินไปมากจนตัว30นาทีเซตเนี่ยไม่ทันเขาเซตตัวก่อนก็จะมีปัญหาในการใช้งานเพราะฉะนั้นเราจะเป็นต้องออกตัว180นาทีเซตมาให้ใช้งานได้ด้วยนะครับผมท้ายสุดนะครับเพิ่มเติมคุณสมบัติการใช้งาน Epoxy ทั้งหมดของร้านเราเลยนะครับเรซินตัวเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยนะครับมันจะมีเวลาเซตตัวอยู่ที่ประมาณ30นาทียกเว้นตัว Infusion พิเศษที่เป็น180นาทีนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อเราผสม A กับ B แล้วเนี่ยให้จับเวลาเลยหลังจากนั้น30นาทีภายใน30นาทีเราจะทำอะไรกับเขาก็ได้เราจะคนเขาเราจะเทเขาเราจะย้ายถ้วยไปย้ายถ้วยมาเปลี่ยนแม่ทีมอะไรก็ได้นะครับจนนาทีที่ใกล้ๆ30เนี่ยเราต้องยกมือขึ้นจากชิ้นงานแล้วเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะมีปัญหาแล้วเขาจะเริ่มเซตตัวเขาจะเริ่มเป็นเหนียวเขาจะเริ่มไม่ไหลเขาจะร้อนสิ่งนี้ก็คือเขาจะร้อนนะครับเราจะรู้สึกว่าอุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้นนะครับทันทีนั้นเราต้องยกมือขึ้นไม่ว่างานจะเป็นอย่างไรจะจบตรงที่นาทีที่30นะครับผมและชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยจะสมบูรณ์ใช้งานสามารถแกะงานได้ที่ประมาณ 2-6 ชั่วโมงนะครับและแข็งแกร่งที่สุดที่24ชั่วโมงนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามยังนะคะ Epoxy Resin ของ SJ ยังไม่หมดค่ะเรายังมี Epoxy ปั้น Epoxy ปั้นเนี่ยอัตราส่วนผสม1:1เหมือนพี่น้อง Epoxy Resin ของ SJ เลยแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะไม่ใช่ของเหลวละมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆดินน้ำมันก็เป็นพาร์ท A พาร์ท B 2ตัวเอามานวดผสมรวมกันแล้วก็สามารถใช้งานปั้นตกแต่งได้เอาไว้ใช้เป็นแป้งโป๊ก็ได้หรือว่าเป็นกาวอเนกประสงค์ชนิดที่แบบไม่ไหลย้อยเป็นของเหลวอะค่ะเช่นสมมุติว่าเราทำชิ้นส่วนใจกันแตกหักเนี้ยค่ะเราก็สามารถเอาอีพ็อกซี่ปั้นเนี่ยค่ะมันนวดผสมกันแล้วก็ปาดเข้าไปที่2ฝั่งแล้วก็เอามันมาประกบกันระยะเวลาการเซตตัวประมาณ1ชั่วโมงครึ่งแห้งสนิทที่4ชั่วโมงเรามีเวลาทำงานประมาณ1ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ เราสามารถนำมาพอกปั้นแต่งทรงเป็นฟิกเกอร์เป็นโมเดล สามารถเก็บรายละเอียดได้ดีเลยค่ะ ไม่ให้ลมเข้า แล้วเราก็จะเก็บรักษาได้นานแบบนี้ค่ะ ยังไงฝากกดติดตาม SJ เผื่อว่าจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับงานเรซินมาแนะนำกัน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้ที่จะเลือกใช้ epoxy ในงานครั้งต่อไปนะครับผมอย่างไรสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆของ SJ นะครับแล้วก็กดติดตามหน้าเพจเราไว้กดติดตาม YouTube เราไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมสาระดีๆจาก SJ นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Resin SJ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อัปเดตก่อนใคร กดที่กระดิ่งติ๊งๆๆค่ะ